กันที่อาการป่วยเฉียบพลันอย่างเส้นเลือดสมองอุดตันนะคะก็เป็นเรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะตอนนี้บนโลกโซเชียลมีเดียบนโลกออนไลน์กำลังมีการแชร์กันถึงวิธีการสังเกตโรคนี้จริงหรือไม่นะคะติดตามจากคุณพีรพลอนุตตรโสดในช่วงก่อนแชร์ค่ะการมีชีวิตที่ปลอดโรคนอกเหนือจากการดูแลสุขภาพแล้วจะต้องหมั่นสังเกตอาการป่วยของตนเองเพื่อที่จะรักษาได้ทันครับแต่ว่าบนโซเชียลมีการแชร์กันว่าหญิงคนหนึ่งสะดุดล้มในงานเลี้ยงมีอาการสั่นเล็กน้อยก่อนที่เธอจะเสียชีวิตในวันรุ่งขึ้นนี่คือสัญญาณโรคเส้นเลือดอุดตันในสมองชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็มีประโยชน์และควรรีบบอกกันแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ครับผมจึงเดินทางไปสอบถามแพทย์ผู้เชี่ยวชาญประสาทวิทยาการสะดุดล้มหรือตัวสั่นคือสัญญาณของเส้นเลือดอุดตันในสมองจริงไหมครับการล้มแล้วก็สามารถลุกเดินแล้วกลับไปได้โดยที่คนไข้ก็บอกว่าน่าจะเป็นสะดุดเนื่องจากรองเท้าใหม่หรืออะไรเนี่ยนะครับน่าจะไม่เกี่ยวกับการเป็นโรคหลอดเลือดสมองนะครับอาการที่เกิดขึ้นอาจจะเกิดช่วงกลางคืนมากกว่าเมื่อกลับไปบ้านแล้วดังนั้นการที่มีอาการตอนช่วงหัวค่ำไปงานเลี้ยงเนี่ยไม่น่าจะเกี่ยวกันโรคเส้นเลือดสมองนี่มีสัญญาณบอกเหตุยังไงครับโดยทั่วไปโรคนี้ไม่มีสัญญาณเตือนถ้าเป็นก็คือเป็นนอกจากว่าเป็นชั่วคราวแล้วหายได้เองเนื่องจากว่าหลอดเลือดเปิดให้เลือดไหลได้เองโดยธรรมชาติของเขาซึ่งมีโอกาสได้น้อยถ้าใครเป็นแบบนี้ก็ถือว่าโชคดีที่มาหายเองแต่อันนี้แหละจะเรียกว่าเป็นสัญญาณเตือนแสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะเป็นซ้ำที่แชร์กันว่าสามารถตรวจสอบอาการเส้นเลือดสมองอุดตันโดยให้ผู้ป่วยยิ้มพูดและยกแขนสองข้างนี่จริงไหมครับเรื่องนี้ใช้ได้นะครับก็คือถ้าให้ยิ้มเนี่ยเราจะเห็นว่าเขาจะปากเบี้ยวหรือไม่เบี้ยวการพูดเนี่ยก็จะดูว่าการทำงานของสมองที่ควบคุมเกี่ยวกับเรื่องการพูดของเขาเนี่ยยังใช้ได้อยู่ไหมส่วนการยกแขนขึ้นทั้งสองข้างเนี่ยก็จะเห็นว่าแขนข้างใดข้างหนึ่งมันอ่อนแรงหรือไม่เปรียบเทียบกันทั้งสองข้างนั้นแขนที่ข้างที่ยกไม่ขึ้นก็มีโอกาสที่จะมีปัญหาของสมองในด้านตรงกันข้ามเพราะว่าสมองเราจะควบคุมร่างกายซีกด้านตรงกันข้ามถ้าดูแล้วใช่เขาบอกว่ามีเวลา3 ชั่วโมงพาผู้ป่วยไปถึงมือหมอตรงนี้เป็นความเข้าใจที่ไม่ถูกต้องนะครับถึงแม้ว่าหมอจะมาพบภายใน3 ชั่วโมงแต่ก็ยังไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือหรือยาดังนั้นทางที่ดีที่สุดคือถ้ามีอาการรีบไปโรงพยาบาลเพราะว่าเมื่อไปถึงโรงพยาบาลแล้วจะต้องผ่านการตรวจวินิจฉัยแยกโรคว่าเป็นหลอดเลือดสมองตีบหรือว่าแตกนะครับถ้าเป็นหลอดเลือดสมองแตกเนี่ยเราจะมาให้ยาละลายริ่มเลือดเนี่ยไม่ได้เป็นข้อห้ามแต่ถ้าเป็นโรคหลอดเลือดสมองตีบหรืออุดตันเนี่ยการให้ยาละลายริ่มเลือดจะมีโอกาสที่จะช่วยคนไข้ได้การตรวจสุขภาพช่วยให้พบความเสี่ยงและรักษาได้ทันแต่ถ้ามีอาการต้องรีบไปโรงพยาบาลทันทีมีอาการอ่อนแรงครึ่งซีกบวกกับปากเบี้ยวพูดไม่ชัดพูดไม่ได้ก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเป็นโรคเกี่ยวกับโรคหลอดเลือดสมองแน่นอนรีบไปโรงพยาบาลเลยครับอย่าไปรอให้หายเองหรือว่าไปนวดก่อนเพราะว่ามันมีโอกาสกำเริบหลอดเลือดที่อุดตันเนี่ยอาจจะอุดตันขยายผลไปเนื้อสมองเนี่ยจะถูกทำลายมากขึ้นทำให้คนไข้เสียชีวิตได้แล้วเรื่องที่แชร์กันถึงการสะดุดล้มหรือตัวสั่นนี่แหละครับมีข้อมูลที่ทั้งถูกต้องแล้วก็ไม่ถูกต้องแต่จะชวนให้เราเข้าใจผิดได้มากไม่ควรแชร์ครับนอกจากหมั่นรักษาสุขภาพกายแล้วอย่าลืมรักษาสุขภาพใจกันด้วยนะครับแอดไลน์ของสำนักข่าวไทยไว้ครับเข้าไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์ @TNAMCOT หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อส่งมาให้เราตรวจที่ชัวร์ก่อนแชร์ข้อมูลบนโลกออนไลน์นั้นก็เช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะแชร์ทุกครั้งนะคะเรื่อง